เมื่อมองดูผิวเผินการที่มาเลเซียวางแผนซื้อเครื่องบินฮอร์เน็ตจากคูเวตดูเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่รอบคอบแต่ยังมีประเด็นที่ต้องพิจารณาลึกลงไปอีกดังนั้นคลิปนี้เราจะมาดูว่าสื่อต่างประเทศเขาวิเคราะห์เรื่องนี้กันอย่างไรกันบ้างค่ะน่าสนใจมากถ้าพร้อมแล้วมาชมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ในที่สุดมาเลเซียก็ได้รับไฟเขียวจากรัฐบาลคูเวตสำหรับการจัดซื้อเครื่องบิน FA-18C/D Hornet มือ 2ให้กับกองทัพอากาศมาเลเซียท่ามกลางความลังเลทางการเมืองและปัญหาด้านงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับโครงการจัดหาเครื่องบินรบอเนกประสงค์ MRCA ที่ล่าช้ามานานมีรายงานว่ามาเลเซียพยายามเจรจาขอซื้อเครื่องบินจากคูเวตมาตั้งแต่ปี 2017 เชื่อกันว่าเครื่องบิน Hornet รุ่นเก่านี้จะเพิ่มระดับความพร้อมและขีดความสามารถของกองทัพอากาศมาเลเซียในการป้องกันน่านฟ้าของประเทศแม้ว่าการจัดซื้อ Hornet มือ 2จะช่วยเสริมฝูงบิน Hornet ของกองทัพอากาศมาเลเซียแต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายหลายประการแนวทางที่เชิงยุทธศาสตร์มากกว่าก็คือการขยายโครงการเครื่องบินรบเบาให้ประสบความสำเร็จหรือเร่งโครงการ MRCA เพื่อเตรียมความพร้อมของกองทัพอากาศมาเลเซียสำหรับภัยคุกคามในอนาคตซึ่งโครงการนี้ได้ล่าช้าด้วยเหตุผลต่างๆกระทรวงกลาโหมมาเลเซียได้ยื่นหนังสือถึงรัฐบาลคูเวตอย่างน้อย3 ครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพื่อขอซื้อเครื่องบินรบเหล่านี้แต่การเจรจาต้องหยุดชะงักลงเนื่องจากความวุ่นวายทางการเมืองในรัฐบาลคูเวตอย่างไรก็ตามคูเวตได้ไฟเขียวสำหรับการขายเครื่องบินฮอร์เน็ตในระหว่างการเยือนอย่างเป็นทางการของกระทรวงกลาโหมมาเลเซียในเดือนตุลาคมโดยก่อนหน้านี้ในเดือนมิถุนายนทีมเทคนิคของกองทัพอากาศมาเลเซียได้เดินทางไปยังฐานทัพอากาศของคูเวตเพื่อประเมินความเหมาะสมของเครื่องบินและพบว่าเครื่องบินของคูเวตอยู่ในสภาพที่ดีทางเทคนิคและมีช่วงวงบินน้อยกว่าฮอร์เน็ตของกองทัพอากาศมาเลเซียรัฐบาลทั้ง2ประเทศตกลงที่จะจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อเริ่มการเจรจาจัดซื้อเครื่องบินฮอร์เน็ตอย่างไรก็ตามการโอนเครื่องบินที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาให้กับมาเลเซียจะต้องได้รับการอนุมัติจากวอชิงตันที่น่าสังเกตก็คือมาเลเซียไม่ใช่ประเทศเดียวที่สนใจฮอร์เน็ตของคูเวตมีรายงานว่าตูนิเซียและนาวิกโยธินสหรัฐก็แสดงความสนใจที่จะซื้อเครื่องบินเหล่านี้ด้วยคูเวตได้ใช้งานเครื่องบิน FA-18C/D Hornet จำนวน39 ลำซึ่งส่งมอบระหว่างเดือนมกราคม1992ถึงสิงหาคม1993ในขณะนี้กองทัพอากาศกำลังอยู่ในขบวนการปรับปรุงกำลังรบทางอากาศด้วยการจัดหาเครื่องบินซูเปอร์ฮอร์เน็ตและไทฝุ่นอย่างไรก็ตามการส่งมอบเครื่องบินเหล่านี้ล่าช้าเนื่องจากโควิด -19 และอุปสรรคด้านห่วงโซ่อุปทานทำให้คูเวตต้องเก็บรักษาฮอร์เน็ตรุ่นเก่าไว้นานกว่าที่วางแผนไว้มาเลเซียมีเครื่องบิน FA-18D Hornet แบบ 2 ที่นั่ง 8 ลำซึ่งจัดซื้อในปี 1997 และดำเนินการโดยฝูงบินที่ 18 ของกองทัพอากาศมาเลเซียตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเครื่องบินเหล่านี้ได้รับการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินการสื่อสารและระบบอาวุธเป็นระยะรวมถึงระบบเล็งเป้าหมายติดหมวกนักบินระบบเชื่อมโยงข้อมูลลิงก์16ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ AIM-9X และ AIM-120C อาวุธโจมตีภาคพื้นดินแบบนำวิถีแม่นยำและระบบเล็งเป้าหมายสไนเปอร์สิ่งนี้ได้พัฒนาขีดความสามารถทั้งในการลบทางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดินของเครื่องบินอย่างมากมาเลเซียวางแผนที่จะใช้งานฮอร์เน็ตที่ปรับปรุงแล้วไปจนถึงปี 2035 และกำลังมองหาที่จะซื้อเครื่องบินรบจากคูเวตเป็นมาตรการชั่วคราวในระหว่างที่กองทัพอากาศมาเลเซียรอการสรุปผลโครงการ MRCA ที่ล่าช้ามานานมีรายงานว่ากองทัพอากาศกำลังมองหาที่จะจัดหาฝูงบินฮอร์เน็ตที่ 2ด้วยเครื่องบินรบแบบที่นั่งเดียวประมาณ 12 ลำเพื่อเพิ่มให้กับฝูงบินที่ 18 จาก 8 ลำเป็น 12 ลำและมีเครื่องบินบางส่วนไว้สำหรับอะไหล่จำนวนเครื่องบินฮอร์เน็ตสุดท้ายที่ต้องการจะถูกกำหนดโดยการเจรจาระหว่างรัฐบาลมาเลเซียและคูเวตคำถามที่สำคัญก็คือการจัดซื้อเครื่องบินจากคูเวตที่มีอายุมากกว่านี้เป็นการตัดสินใจที่รอบคอบหรือไม่การขยายฝูงบินฮอร์เน็ตในราคาที่ถูกอาจเป็นสิ่งที่ล่อใจแต่มาพร้อมกับภาระในการซ่อมบำรุงและการให้บริการเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับฝูงบินที่มีอายุมากขึ้นฮอร์เน็ตเป็นตัวแทนของเทคโนโลยีที่กำลังจะล้าสมัยซึ่งยากที่จะรักษาให้ทันสมัยอยู่เสมอนอกจากนี้ฮอร์เน็ตของคูเวตยังเป็นรุ่นก่อนนะในขณะที่เครื่องบินรบของมาเลเซียเป็นฮอร์เน็ตในรุ่นท้ายๆที่ผลิตสิ่งนี้อาจจะก่อให้เกิดปัญหาความไม่เข้าใจในเรื่องของอะไหล่นอกจากนี้เครื่องบินยังได้รับการปรับปรุงระบบที่แตกต่างกันซึ่งจะเพิ่มความซับซ้อนในการซ่อมบำรุง
เป็นไปได้ว่ากองทัพอากาศมาเลเซียกำลังมองหาเครื่องบินมาทดแทนเครื่องบินรัสเซียที่มีปัญหารายงานของรัฐบาลมาเลเซียในปี 2018 เปิดเผยว่าจากฝูงบินซู 30 MKM จำนวน 18 ลำเหลือเครื่องบินที่สามารถบินได้เพียง 4 ลำเท่านั้นเนื่องจากปัญหาด้านการซ่อมบำรุงและการขาดแคลนอะไหล่มาเลเซียได้พยายามแก้ไขปัญหานี้โดยการสร้างความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศที่ใกล้ชิดกับบริษัท HAL ของอินเดียซึ่งมีความเชี่ยวชาญอย่างมากในการประกอบซ่อมบำรุงและปรับปรุงเครื่องบินซู 30 ที่คล้ายคลึงกับที่กองทัพอากาศมาเลเซียใช้งานอยู่ในทางเปรียบเทียบแม้ว่าจะมีจำนวนน้อยแต่ฝูงบินฮอร์เน็ตของมาเลเซียก็แสดงผลงานได้อย่างน่าประทับใจด้วยการสนับสนุนอย่างแข็งขันจากภาคอุตสาหกรรมและผู้รับเหมาดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการขยายฝูงบินฮอร์เน็ตเพื่อจะได้เป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศมาเลเซียในระหว่างที่รอการจัดหาเครื่องบินรบในอนาคตในขณะเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียรวมถึงอินโดนีเซียไทยและสิงคโปร์ได้ก้าวหน้าไปกับการประมูลเครื่องบินขับไล่ของตนเองโดยจัดหาเครื่องบินรบยุคที่ 4 และยุคที่ 5ซึ่งแสดงถึงความได้เปรียบด้านขีดความสามารถที่เหนือกว่าเครื่องบินรบรุ่นเก่าอย่างมีนัยสำคัญเครื่องบินฮอร์เน็ตไม่ใช่แพลตฟอร์มที่สามารถแข่งขันได้ในส่วนหนึ่งของการปรับปรุงกองทัพอากาศมาเลเซียให้ทันสมัยนั้นมาเลเซียได้สรุปโครงการเครื่องบินขับไล่เบาโดยลงนามในข้อตกลงการจัดซื้อเครื่องบิน FA-50 จำนวน 18 ลำจากเกาหลีใต้ในปี 2023 โครงการนี้มาช่วยทดแทนเครื่องบิน Bayhawk 208 และ MiG-29N ที่ปลดประจำการไปในปี 2017 ได้ในบางส่วนโครงสร้างอากาศยานจากเกาหลีมีค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่สามารถรับมือได้และช่วยในการจัดตั้งภารกิจเตือนภัยตอบสนองเร็วเพื่อรับมือกับการละเมิดน่านฟ้ามาเลเซียควรพิจารณาอย่างจริงจังว่าการจัดซื้อเครื่องบินฮอร์เน็ตมือสองจำนวนมากจากคูเวตนั้นเหมาะสมกับแผนพัฒนาระยะยาวของกองทัพอากาศหรือไม่แม้ว่าจะเป็นโอกาสที่น่าดึงดูดในการขยายฝูงบินฮอร์เน็ตรุ่นเก่าของกองทัพอากาศมาเลเซียแต่เครื่องบินรุ่นนี้กำลังจะล้าสมัยทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วฝูงบินที่ใหญ่ขึ้นของเครื่องบินที่มีอายุมากขึ้นอาจพิสูจน์ได้อย่างรวดเร็วว่าเป็นภาระในการบำรุงรักษาการปรับเปลี่ยนงบประมาณการปรับปรุงกองทัพอากาศที่มีจำกัดของรัฐบาลเพื่อขยายโครงการ LCA ที่ประสบความสำเร็จหรือเร่งโครงการเครื่องบินขับไล่ขนาดกลางจะช่วยให้กองทัพอากาศมาเลเซียพร้อมรับมือกับภัยคุกคามในอนาคตถ้าท่านผู้ชมเป็นรัฐบาลมาเลเซียท่านผู้ชมจะซื้อเครื่องบินมือสองเหล่านี้หรือไม่เขียนคอมเมนต์มาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์ขอบคุณมากๆนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ